แหวไอเหี้ยเลิกเล่นแล้วสวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนทำ ROV ให้กลายเป็นเสียงนักคอมนะครับเริ่มจาก ES ไฟล์เลยนะครับนี่ครับ